The Law of One คืออะไร The Law of One คือหลักปรัชญาและชุดคำสอนที่ถูกสื่อสารผ่านการส่งผ่านข้อมูลหรือ Channeling โดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราซึ่งได้อธิบายว่าเป็นกลุ่มความทรงจำร่วมหรือ Social Memory Complex จากดาวศุกร์ที่อยู่ในระดับความหนาแน่นที่ 6 แก่นแท้ของกฎแห่งหนึ่งเดียวคือทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเชื่อมโยงถึงกันและมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนั่นคือผู้สร้างหนึ่งเดียวที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือ The One Infinite Creator ไม่มีการแบ่งแยกทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเหมือนดั่งหยดน้ำในมหาสมุทรจักรวาลถูกสร้างขึ้นจากความรักและแสงสว่างพลังงานพื้นฐานของจักรวาลคือความรักและแสงสว่างซึ่งเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งการเดินทางของจิตวิญญาณในที่สุดคือการกลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวจิตวิญญาณแต่ละดวงมีอิสระในการเลือกเส้นทางของตนเองแต่เป้าหมายสูงสุดคือการพัฒนาจิตสำนึกเรียนรู้บทเรียนต่างๆและกลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับผู้สร้างซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการเก็บเกี่ยวการบริการผู้อื่นและการบริการตนเองเป็นสองเส้นทางหลักในการพัฒนาจิตวิญญาณกล่าวคือการบริการผู้อื่นคือเส้นทางแห่งความรักความเห็นอกเห็นใจการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนมองเห็นผู้อื่นเป็นส่วนหนึ่งของตนเองและมุ่งสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งการบริการตนเองคือเส้นทางแห่งการแสวงหาอำนาจการควบคุมการครอบงำและมองว่าตนเองแยกจากผู้อื่นเส้นทางนี้ก็สามารถนำไปสู่การพัฒนาได้เช่นกันแต่จะยากลำบากและโดดเดี่ยวมากกว่าจุดประสงค์หลักของ The Law of One คือ 1. ยกระดับจิตสำนึกของมนุษยชาติช่วยให้มนุษย์เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตนเองและจักรวาลตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสรรพสิ่งและหลุดพ้นจากความเชื่อที่จำกัดและแบ่งแยกในทุกสิ่ง 2. เร่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณเป็นแนวทางและเครื่องมือสำหรับการพัฒนาจิตวิญญาณผ่านการทำความเข้าใจกฎแห่งกรรมการเลือกเส้นทางและการฝึกฝนจิตใจ 3. เตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวคือกระบวนการที่จิตวิญญาณจะเลื่อนระดับไปยังความหนาแน่นที่สูงขึ้นเราจะพูดถึงความหมายและระดับของความหนาแน่นกันต่อไปค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆตามวัฏจักรของจักรวาลกฎแห่งหนึ่งเดียวช่วยให้มนุษย์เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้โดยการพัฒนาจิตสำนึกและเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับการเลื่อนระดับ 4. ช่วยเหลือมนุษยชาติในช่วงเวลาวิกฤตราเชื่อว่าโลกกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนื่องจากโลกกำลังเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของวงจรวิวัฒนาการ 75,000 ปีและประชากรโลกจำนวนมากพร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปของวิวัฒนาการที่สูงขึ้นซึ่งเราเรียกว่าความหนาแน่นที่ 4 ความหนาแน่นที่ 4 คือมวลมิติแห่งความรักและความเข้าใจพวกเขาต้องการที่จะช่วยเหลือในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้และกฎแห่งหนึ่งเดียวเป็นข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการนำทางมนุษยชาติผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้และเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าคำว่าความหนาแน่นหรือ density ในบริบทของราและกฎแห่งหนึ่งเดียวไม่ได้หมายถึงมิติเวลาและความหนาแน่นโดยตรงแต่มีความเกี่ยวข้องกันความหนาแน่นในที่นี้หมายถึงระดับขั้นของการพัฒนาทางจิตวิญญาณหรือระดับการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกเหมือนกับขั้นบันไดที่สิ่งมีชีวิตหรือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตไต่เต้าขึ้นไปเพื่อเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวราอธิบายว่ามีความหนาแน่นอยู่7ระดับหลักและระดับที่8ที่ลึกลับเกินกว่าจะอย่างถึง 1. ความหนาแน่นที่ 1 คือระดับของการตระหนักรู้เบื้องต้นเป็นระดับของธาตุพื้นฐานดินน้ำลมไฟยังไม่มีการรับรู้ตนเอง 2. ความหนาแน่นที่ 2 คือระดับของการเติบโตของพืชและสัตว์เริ่มมีการรับรู้ต่อสิ่งเร้าแต่ยังไม่มีการรับรู้ตนเองอย่างชัดเจน 3. ความหนาแน่นที่ 3 ระดับของการรับรู้ตนเองมนุษย์ในปัจจุบันอยู่ในระดับนี้มีการรับรู้ตนเองแยกแยะตนเองออกจากผู้อื่นได้เป็นระดับที่มีการเลือกเส้นทางว่าจะเดินไปในทางบวกหรือทางลบ 4. ความหนาแน่นที่ 4 คือระดับของความรักและความเข้าใจเป็นระดับที่เน้นการรับใช้ผู้อื่นและความสามัคคีมี2ขั้วคือบวกหรือการรับใช้ผู้อื่นและลบหรือการรับใช้ตนเอง 5. ความหนาแน่นที่ 5 คือระดับของแสงสว่างและปัญญาเน้นการพัฒนาปัญญาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง 6. ความหนาแน่นที่ 6 คือระดับของความรักและแสงสว่างหรือเอกภาพเป็นการรวมกันของความรักและปัญญา
เป็นระดับที่ราอยู่ในปัจจุบัน 7. ความหนาแน่นที่ 7 คือระดับประตูสูงสุดเป็นทางผ่านไปสู่ระดับที่ 8 ความหนาแน่นที่ 8 คือระดับคู่ 8 เป็นระดับที่ลึกลับและแม้กระทั่งตัวของราเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ ส่วนมิติเวลาหรือ Dimension หมายถึงมิติที่เราสามารถรับรู้และวัดได้ เช่น ความกว้าง ความยาว ความสูง และเวลากฎแห่งหนึ่งเดียว โดย ราผู้ถูกขนานนามให้เป็นเทพเจ้าสูงสุดแห่งอียิปต์โบราณ แท้จริงแล้ว ราคือใคร และมาจากไหน ราไม่ใช่เทพเจ้าในรูปแบบที่มนุษย์คุ้นเคย แต่คือกลุ่มความทรงจำร่วม ซึ่งหมายถึงกลุ่มของจิตสำนึกจำนวนมากที่ผ่านการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณชั้นสูงจนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวมีความเข้าใจและความทรงจำร่วมกันพวกเขามาจากดาวศุกร์และได้พัฒนาผ่านระดับความหนาแน่นต่างๆจนปัจจุบันอยู่ในระดับความหนาแน่นที่ 6 ระดับนี้เป็นระดับที่สิ่งมีชีวิตมีความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งเข้าใจถึงความรักและแสงสว่างอย่างถ่องแท้พวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่ระดับความหนาแน่นที่ 7 ซึ่งเป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกขั้นเปรียบเสมือนการเตรียมตัวสำหรับการเก็บเกี่ยวที่จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 2,500,000 ปีข้างหน้าตามที่ราได้กล่าวไว้พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่มากหากว่าตามมาตรฐานเวลาของโลกย้อนกลับไปในอดีตเมื่อครั้งที่พวกเขายังอยู่ในมิติที่ 6 รูปลักษณ์ทางกายภาพของพวกเขาแตกต่างจากมนุษย์โลกพวกเขามีรูปร่างสูงโปร่งแสงและค่อนข้างบอบบางผิวหนังของพวกเขามีสีทองเปล่งประกายลักษณะเหล่านี้ทำให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างพวกเขากับมนุษย์ในยุคนั้นการที่พวกเขามาจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างจากโลกยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มาจากโลกนี้และรายยังอธิบายเพิ่มเติมว่ามิติที่ 5 และ 6 ของดาวศุกร์นั้นเอื้อต่อการเติบโตการเรียนรู้และการสอนมากกว่ามิติที่ 3 ที่เป็นสภาพแวดล้อมทางกายภาพบนโลกมนุษย์อย่างมากราเกี่ยวข้องอย่างไรกับอียิปต์โบราณใช่เทพเจ้าราองค์เดียวกันกับอียิปต์โบราณหรือไม่ความเกี่ยวข้องระหว่างรากับเทพเจ้าราของอียิปต์โบราณนั้นอยู่ที่ความสอดคล้องของชื่อและการตีความด้วยความเชื่อที่คลาดเคลื่อนต่อมาในภายหลังรากลุ่มนี้ไม่ใช่เทพเจ้าราที่ชาวอียิปต์ได้ยกขึ้นบูชาแต่พวกเขาเคยมาเยือนโลกและติดต่อกับชาวอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ 11,000 ปีก่อนจริงเพื่อเผยแพร่กฎแห่งหนึ่งเดียวอันเป็นหลักปรัชญาที่อธิบายว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงถึงกันเป็นหนึ่งเดียวและมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันอย่างไรก็ตามชาวอียิปต์โบราณในยุคนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบวชและผู้มีอำนาจได้ตีความคำสอนของราผิดเพี้ยนไปพวกเขานำราไปผูกโยงกับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และสร้างระบบความเชื่อแบบพหุเทวนิยมที่มีการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ซึ่งขัดแย้งกับหลักการของกฎแห่งหนึ่งเดียวที่เน้นความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสรรพสิ่งการบิดเบือนคำสอนและความเชื่อนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ราตัดสินใจถอนตัวออกจากการติดต่อกับชาวอียิปต์โดยตรงนับตั้งแต่นั้นเพราะพวกเขารู้สึกว่าตนเองอยู่ในฐานะน่าซื่อใจคดถูกยกย่องในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้เป็นและคำสอนที่แท้จริงก็ถูกบิดเบือนผิดเพี้ยนไปจนหมดสิ้นพวกเขาจึงเลือกที่จะทำงานจากเบื้องหลังแทนความเข้าใจผิดนี้เองที่ทำให้เกิดความสับสนระหว่างรากลุ่มความทรงจำร่วมและเทพเจ้าราของอียิปต์ดังนั้นจึงต้องย้ำว่าราในบริบทนี้ไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นกลุ่มของจิตสำนึกที่พัฒนาแล้วจากต่างดาวและพวกเขาไม่ได้ต้องการให้มนุษย์บูชาพวกเขาเป็นเทพเจ้าแต่ต้องการให้เข้าใจถึงกฎแห่งหนึ่งเดียวเพื่อการพัฒนาทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติเองราจึงถอยห่างออกมาจากชาวอียิปต์โบราณนับตั้งแต่นั้นแต่ยังคงมองดูอยู่ห่างๆโดยไม่ได้ทำการติดต่อใดๆกับมนุษย์อีกกว่าหลายพันปีรามีภารกิจอะไรบนโลกมนุษย์ภารกิจหลักของราบนโลกคือการเผยแพร่และปลูกฝังความเข้าใจในกฎแห่งหนึ่งเดียวหรือ Law of One แก่มวลมนุษยชาติพวกเขาเชื่อว่ากฎนี้เป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ช่วยให้มนุษย์พัฒนาจิตวิญญาณและเลื่อนระดับไปสู่ความหนาแน่นที่สูงขึ้นซึ่งเป็นกระบวนการที่ราเรียกว่าการเก็บเกี่ยวพวกเขาต้องการให้มนุษย์เข้าใจว่าทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงกันการกระทำของเราส่งผลต่อกันและกันและเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าราดำเนินภารกิจนี้ผ่านหลายวิธีในอดีตพวกเขาได้ติดต่อกับมนุษย์โดยตรงเช่นการปรากฏตัวต่อหน้าชาวอียิปต์โบราณและการสอนฟาโรห์อาเคนาเตน
แต่เนื่องจากเกิดการบิดเบือนคำสอนและเกิดความเข้าใจผิดพวกเขาจึงเปลี่ยนวิธีการปัจจุบันราเน้นการทำงานจากเบื้องหลังโดย 1. การติดต่อสื่อสารทางจิตราสื่อสารกับมนุษย์ผ่านสิ่งที่เรียกว่าชาแนลหรือตัวกลางซึ่งเป็นบุคคลที่มีความไวต่อการรับรู้พลังงานและการสื่อสารจากต่างมิติโดยทั่วไปแล้วการสื่อสารนี้เกิดขึ้นผ่านความฝันนิมิตแรงบันดาลใจและความคิดต่างๆโดยที่ผู้รับการติดต่ออาจจะไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของราแต่จะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจในการทำความดีแสวงหาความจริงและพัฒนาจิตวิญญาณ 2. การส่งความรักและแสงสว่างราส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างมายังโลกอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกโดยรวมของมนุษยชาติพลังงานนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกคนผ่านการทำสมาธิการสวดมนต์หรือการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา 3. การทำงานร่วมกับผู้พเนจรในจักรวาลราทำงานร่วมกับผู้พเนจรในจักรวาลซึ่งเป็นจิตวิญญาณจากความหนาแน่นที่สูงกว่าที่อาสามาเกิดบนโลกเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติผู้พเนจรเหล่านี้มักจะมีความรู้สึกที่รุนแรงว่าตนเองมีภารกิจบางอย่างบนโลกและมักจะถูกดึงดูดให้ทำงานด้านจิตวิญญาณการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอาจเรียกคนกลุ่มนี้ว่าสตาร์ซีดไลท์เวิร์กเกอร์หรือกลุ่มสตาร์บอลต่างๆเฉลยปริศนาบนหน้าประวัติศาสตร์ที่ราเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมใครสร้างมหาพีระมิดรายืนยันว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่าโดยใช้พลังแห่งความคิดผ่านมิติและเวลาเมื่อประมาณ 6,000 ปีก่อนจากนั้นจึงใช้วัสดุที่มีบนโลกในการสร้างพีระมิดอื่นๆเพิ่มเติมกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 1,500 ปีพวกเขาไม่ได้สร้างพีระมิดเพื่อเป็นสุสานแต่เพื่อเป็นเครื่องมือในการรักษาติดต่อสื่อสารพลังงานและเร่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณโดยใช้พลังงานจากคริสตัลและการจัดวางโครงสร้างที่สอดคล้องกับพลังงานของจักรวาลการก่อสร้างพีระมิดนั้นเกี่ยวข้องและสอดคล้องกับการมาเกิดของอิมโฮเทปสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ชาวอียิปต์ซึ่งภายหลังได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าอาจเพราะชาวอียิปต์ในยุคนั้นไม่เข้าใจเทคโนโลยีการก่อสร้างอันล้ำสมัยนี้และคิดว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้าฟาโรห์อาเคนาเตนเกี่ยวข้องอย่างไรกับราฟาโรห์อาเคนาเตนเป็นบุคคลที่ราได้เลือกและสามารถติดต่อสื่อสารได้โดยตรงโดยไม่ผ่านการสื่อสารทางจิตและเป็นผู้ที่เข้าใจกฎแห่งหนึ่งเดียวอย่างลึกซึ้งพระองค์ทรงพยายามปฏิรูปศาสนาอียิปต์จากการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ให้หันมานับถือเทพเจ้าองค์เดียวคืออาเธนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์และเป็นตัวแทนของความเป็นหนึ่งเดียวตามที่ราสอนพระองค์เปลี่ยนพระนามจากเดิมที่เกี่ยวข้องกับเทพอามุนมาเป็นอาเคนาเตนที่หมายถึงผู้รับใช้แห่งอาเธนซึ่งสะท้อนถึงความเข้าใจในกฎแห่งหนึ่งเดียวอย่างไรก็ตามความพยายามของพระองค์ถูกต่อต้านจากนักบวชและผู้มีอำนาจเดิมอย่างหนักซึ่งประวัติศาสตร์ไม่สามารถบันทึกไว้ได้และหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์อียิปต์ก็กลับไปนับถือเทพเจ้าหลายองค์ดังเดิมคำสอนที่แท้จริงของราจึงถูกบิดเบือนผิดเพี้ยนผสมปนเปและถูกลืมเลือนไปความเป็นมาที่แท้จริงในสมัยอียิปต์โบราณทุกประเด็นที่ราได้พูดถึงมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ 1. การปรากฏตัวของราครั้งแรกเมื่อ 18,000 ปีก่อนราปรากฏตัวบนท้องฟ้าเหนืออียิปต์ด้วยยานรูปทรงระฆังที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานคริสตัลแต่พวกเขาไม่ได้ลงจอดหรือติดต่อกับชาวอียิปต์โดยตรงเพราะในเวลานั้นสังคมอียิปต์ยังคงมีความเชื่อที่ขัดแย้งกันเองเกี่ยวกับศาสนาและยังไม่พร้อมรับคำสอนของราการปรากฏตัวของยานล้ำสมัยนี้อาจถูกตีความว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า 2. การปรากฏตัวของราครั้งที่ 2 เมื่อ 11,000 ปีก่อนครั้งนี้ราตัดสินใจปรากฏตัวทางกายภาพโดยแปลงจำแหน่งรูปกายให้อยู่ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับมนุษย์เพื่อสอนกฎแห่งหนึ่งเดียวพวกเขาเลือกช่วงเวลานี้เพราะสังเกตเห็นว่าชาวอียิปต์เริ่มมีความสนใจในเรื่องดวงอาทิตย์มากขึ้นซึ่งสอดคล้องกับความเข้าใจของพวกเขาอย่างไรก็ตามราพบอุปสรรคมากมายเนื่องจากรูปลักษณ์ที่แตกต่างและการดำรงอยู่ที่สูงส่งกว่าทำให้ชาวอียิปต์เกิดความสับสนและตีความคำสอนผิดไป 3. ความท้าทายในการสื่อสารราอธิบายว่าทุกๆคำพูดที่พวกเขาพยายามสื่อออกไปกลับถูกตีความไปต่างๆนานาผิดเพี้ยนไปจนหมดสิ้นเนื่องจากความแตกต่างทางวัฒนธรรมความเชื่อและระดับความเข้าใจ
ทำให้การสื่อสารโดยตรงเป็นไปได้ยาก 4. การสร้างพีระมิดเพื่อการรักษาหลังจากยกเลิกและถอนตัวจากการติดต่อโดยตรงราได้ทำงานร่วมกับสภาแห่งดาวเสาร์เพื่อหาวิธีช่วยเหลือชาวอียิปต์ทางอ้อมพวกเขาจึงได้สร้างพีระมิดขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการรักษาโรคและช่วยยกระดับจิตวิญญาณโดยใช้พลังงานจากคริสตัลและการจัดวางโครงสร้างที่สอดคล้องกับพลังงานของจักรวาล 5. การบิดเบือนคำสอนแม้ว่าฟาโรห์อาเคนาเตนจะเข้าใจคำสอนของราอย่างถ่องแท้ไม่ผิดเพี้ยนแต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์คำสอนเหล่านั้นก็ถูกบิดเบือนผิดเพี้ยนไปอย่างรวดเร็วนักบวชและผู้มีอำนาจหันไปใช้พีระมิดเพื่อประโยชน์ส่วนตนและอียิปต์ก็กลับไปสู่การนับถือเทพเจ้าหลายองค์ดังเดิม 6. การติดต่อกับอเมริกาใต้รายังเคยติดต่อกับอารยธรรมในอเมริกาใต้ในเวลาใกล้เคียงกับที่ติดต่อกับอียิปต์เมืองที่สาบสูญที่นักโบราณคดีได้ค้นพบอาจเป็นหลักฐานของความพยายามของพวกเขาหรือของกลุ่มอื่นที่มาจากความหนาแน่นเดียวกัน 7. การทำมัมมี่ราหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเพราะการทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเจตนาที่หลากหลายทั้งด้านบวกและด้านลบและอาจส่งผลต่อสมดุลของพลังงานบวกและลบบนโลกราจึงเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้มากนักและเว้นเรื่องนี้ไปโปรดติดตามหลักคำสอนกฎแห่งหนึ่งเดียวของราในหัวข้ออื่นๆทั้งหมด39ตอนที่นี่ฮิสโตโซนขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะทุกคนคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่องของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับท่านที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆของเราสามารถสนับสนุนเราได้ผ่านซุปเปอร์แตงผู้ที่สนับสนุนเราจะได้รับการไฮไลท์คอมเมนต์และอีโมจิพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณทุกการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามากๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากฮิสโตโซนค่ะ